สวัสดีครับอ่านี่เป็นคลิปชุดสุดท้ายนะฮะของตัวที่รูปนกแก้วตัวนี้นะครับหลังจากที่เราเรียนซีรีส์ชุดที่1ที่เกี่ยวกับแค่บอดี้อย่างเดียวเริ่มจะมีใส่ตัวหินแล้วก็ตัวรายละเอียดด้านล่างตรงนี้นะครับคลิปชุดนี้จะเป็นเรื่องของการคว้านเก็บน้ำหนักแล้วก็เป็นการวางเพชรพลอยซึ่งจะเริ่มใช้ในรายละเอียดของปลั๊กอินมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางเพชรนะฮะไข่ปลาต่างๆนะฮะการใช้คัตเตอร์เพื่อตัดชิ้นงานนะครับผมเอาเพชรออกให้ดูนะครับนี่คือเอเมอรัลด์เราก็จะมีตัวสเต็ปรองไว้อย่างนี้นะฮะเราจะมีส่วนของแท็ปเปอร์คือข้างล่างนะครับซึ่งก็จะบอกว่าเราจะทำแท็ปเปอร์ยังไงในรายละเอียดที่เป็นฟรีฟอร์มนะฮะปลั๊กอินแต่ละตัวก็จะมีวิธีการทำแท็ปเปอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำตัวแท็ปเปอร์ด้วยไลโนซึ่งค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ทำงานได้ดีเลยแหละนะครับการวางไข่ปลานะครับแต่ซอฟต์แวร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ Final Room ก็จะคล้ายๆกันแบบนี้ครับเวลาจะเริ่มทำงานที่มันเป็นโมเดลที่มีจำนวนอ็อบเจกต์เยอะๆนะครับตัวแรมนะฮะซึ่งจะเป็นตัวอ่านตัวค่าจำนวนอ็อบเจกต์ที่อยู่บนชิ้นงานเนี่ยต้องเยอะเพียงพอนะครับไม่งั้นโปรแกรมก็จะดับแล้วก็ Error out of memory ได้ง่ายๆนะครับเหล่านี้ต้องเตรียมเอาไว้ถ้าต้องทำงานดีเทลที่มันค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับนะครับนี่คือพาร์ทของตัวโมเดลที่เราทำมานะครับเพื่อที่จะเอาตัวเนี้ยเอาเฉพาะตรงพาร์ทเนี้ยไปทำโมเดลแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตต่อไปนะครับจากคลิปทั้งหมดนะครับก็คิดว่าท่านนักเรียนและผู้สนใจนะฮะที่เข้ามาดูก็จะเห็นกระบวนการทำงานของไลโนตั้งแต่เริ่มจนถึงเป็นชิ้นงานเครื่องประดับนะฮะ1ชิ้นซึ่งตัวนี้จะมีดีเทลค่อนข้างเยอะนะครับเราทำงานที่เป็นรูปทรงพื้นฐานก็จะทำได้เร็วและดีกว่านี้แต่ก็ดีนะครับงานแบบนี้ไม่ได้บอกว่าเราทำได้ง่ายๆนะครับชิ้นพวกนี้แม้ว่าจะทำออกมาจริงๆแต่พอเข้าสู่กระบวนการผลิตอาจจะทำงานไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตคือCAD CAMคือ Jewelry CAD CAM Production ต่อไปเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราฝังตรงนี้แล้วเขาทำงานต่อได้หรือเปล่าคนทำแคดก็เหมือนช่าง1คนที่เราใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานนะความต่างตรงที่ดีไซเนอร์ฮะสามารถคิดออกแบบและเข้าใจโมเดลได้ด้วยนะฮะเราสามารถทำโมเดลแบบนี้ขึ้นมาได้จากคนที่คิดแบบขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยก็หวังว่าซีรีส์ทั้งชุดที่ใครได้ดูแต่ต้นจนจบนะฮะก็จะนึกภาพการทำงานออกนะแล้วก็เจอกันในช่วงต่อไปถ้าเกิดผมมีเวลาจะหาเวลามาทำคลิปแบบนี้ทิ้งไว้ให้ดูนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ